เรียนรู้คำศัพท์เรื่องสนุกสนานกับการเล่นสวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้ฟังเรื่องสนุกสนานกับการเล่นกันไปแล้ววันนี้เรามาดูคำศัพท์น่ารู้ที่เกี่ยวกับเรื่องสนุกสนานกับการเล่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มจากคำว่ากาบหมากหมายถึงส่วนล่างของทางใยที่หุ้มรอบลำต้นหมากคลิกหมายถึงเอามือกดที่เมาส์เบาๆเร็วๆ1 หรือ 2 ครั้งเพื่อเคลื่อนลูกศรไปยังตำแหน่งที่ต้องการจานบินหมายถึงวัตถุที่มีลักษณะคล้ายจานบินได้เชื่อกันว่าเป็นยานที่มาจากดาวดวงอื่นดินสอพองหมายถึงดินที่มีสีขาวใช้ผสมกับน้ำทาตัวหรือหน้าโดดเดี่ยวหมายถึงอยู่ตามลำพังไม่เกี่ยวข้องกับใครต้นปาล์มหมายถึงชื่อไม้ต้นและไม้พุ่มมีทั้งที่ปลูกเป็นไม้ประดับคือปาล์มขวดและปลูกเพื่อให้ผลและเมล็ดทำน้ำมันคือปาล์มน้ำมันต้นหมากหมายถึงชื่อไม้ประเภทปาล์มผลมีรสฝาดใช้เคี้ยวกินกับปูนและพลูตีต่างหมายถึงถือเอาว่านึกเอาว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยหมายถึงต่างฝ่ายต่างพึ่งพาอาศัยกันปฏิภาณหมายถึงความไวในการกล่าวแก้หรือโต้ตอบได้ฉับพลันทันทีและแยบคายประสานสัมพันธ์หมายถึงเชื่อมความสัมพันธ์เป่ายิงฉุบหมายถึงการเล่นอย่างหนึ่งโดยทั้งสองฝ่ายกำมือที่จะออกเครื่องหมายที่กำหนดไว้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะหรือแพ้ไว้ข้างหลังแล้วเอาออกมาให้พร้อมกันพร้อมกับกล่าวคำว่าเป่ายิงฉุบพลิกแปลงหมายถึงที่เปลี่ยนแปลงให้ผิดไปจากปกติพังภาพหมายถึงอาการนอนคว่ำกับพื้นหน้าเชิดมนุษย์อวกาศหมายถึงคนที่ถูกฝึกให้มีความชำนาญในการควบคุมยานอวกาศที่เดินทางออกนอกบรรยากาศของโลกลูกคางหมายถึงของเล่นมีลักษณะเป็นลูกกลมๆมีเดือยแหลมใช้ปั่นให้หมุนไปรอบๆด้วยเชือกหรือมือสมดุลหมายถึงเท่ากันเสมอกันหมากเก็บหมายถึงการเล่นชนิดหนึ่งใช้เม็ดกรวดหรือเม็ดผลไม้ขนาดเล็กทอยลงกับพื้นโยนแล้วเก็บให้ได้ทีละเม็ดจนหมดหัวโจกหมายถึงหัวหน้ากลุ่มผู้ประพฤติเกเรเกเรอีตักหมายถึงการเล่นชนิดหนึ่งเป็นการทอยเมล็ดผลไม้เช่นเมล็ดมะขามเมล็ดน้อยนาลงกับพื้นแล้วใช้ภาชนะบางๆตักเมล็ดขึ้นมาทีละเมล็ดจนกว่าจะหมดถ้าผู้ใดตักแล้วเมล็ดขยับถือว่าแพ้ผู้ที่ตักได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์น่ารู้กันไปแล้วเพื่อนๆครับอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับข้อที่2ค่ะบอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำข้อ1เขียนคำอ่านให้ถูกต้องคำแรกนะคะคำว่าสมดุลคำนี้จะอ่านได้2แบบนะคะคือสมดุลและสมดุลนะคะคำอ่านก็คือเดี๋ยวเอาสมดุลไปก่อนนะคะสมดุลการเขียนคำอ่านจะต้องมีขีดตรงกลางแบบนี้และใช้ตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะอีกคำหนึ่งค่ะให้ขีดคำว่าหรือละกันหรือสมะเดี๋ยวนะคะสมดุลสมดุลแบบนี้ค่ะต่อไปไปรษณีย์คำอ่านของไปรษณีย์ก็คือปรไอไปรมีขีดตรงกลางนะคะสะจากสบฤษีให้เปลี่ยนเป็นสอเสือนะคะไปรษณีนออีนีปกติค่ะต่อไปคำว่าโฆษณาคำนี้อ่านว่าโคตรนะลูกนะโฆษณาคอโอดอโคตรนี่นะคะสออะสะนออานาเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเว้นวรรคใหม่แบบนี้นะต่อไปค่ะมนุษย์
อวกาศ มนุษย์อวกาศอวกาศนะคะม้านุษย์อวกาศเรียบร้อยข้อที่5ค่ะดวงตราไปรษณียากรยาวนิดนึงนะคะหรือว่าสแตมป์นั่นเองค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพบเห็นแล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เขียนจดหมายกันนะลูกเนาะจะใช้อีเมลหรือว่าใช้โซเชียลมากกว่าไม่ว่าจะเป็น LINE เฟซ Instagram หรืออะไรต่างๆที่สามารถคุยกับออนไลน์ได้นะคะดวงตราไปรษณียากรดวงตราไปรคำที่เป็นคำควบกล้ำก็ยังควบกล้ำอยู่นะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เขานะคะดวงตราไปรษะสออะสะนออีนียออายากกอนอกรนะคะเรียบร้อยค่ะดวงตราไปรษณียากรคำอ่านไปดูข้อต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะเลือกอักษรมาผสมให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับข้อความที่กำหนดให้ข้อที่1นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะความหมายอื้ออึงกระเริกวุ่นวายคือคำว่าโกลาเดี๋ยวนะคะหนแบบนี้นะคะครบไหมคะเนี่ยโกลาหลค่ะต่อไปข้อที่2ที่อักษรที่มีมาให้นะคะความหมายของอักษรที่มีมาให้ก็คือข้อกำหนดที่วางไว้เป็นหลักหรือว่าหลักเกณฑ์ข้อนี้ตอบว่ากฎเกณฑ์นะคะกฎเนี่ยใช้ดอชดานะคะนอนเนนและทอนางมนโทการันค่ะกฎเกณฑ์ข้อที่3ค่ะอักษรนี้ความหมายก็คือชาวไวก็คือสติปัญญาที่เร็วไวสามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะคำที่ให้มาตัวอักษรที่ให้มาตรงนี้คือคำว่าปฏิภาณนะคะตอประตักสระอิปฏิภาณจะใช้กับคำว่าปฏิภาณไหวพริบนั่นเองค่ะเดี๋ยวนะคะปฏิภาณเรียบร้อยค่ะหน้า91ค่ะข้อที่4จากอักษรที่ให้มานะคะความหมายก็คือพื้นความรู้ความสามารถนักเรียนคิดว่าตัวอักษรนี้ตามความหมายนี้คือคำว่าอะไรคะคำว่าภูมิปัญญาค่ะภูมิปัญญาเขียนแบบนี้นะคะเรียบร้อยค่ะต่อไปข้อที่5อักษรที่ให้มาแบบนี้นะคะความหมายก็คือน่ารังเกียจหรือน่าเกลียดน่ากลัวเอามาเรียงใหม่สิคะคือคำว่าขยะแขยงนั่นเองค่ะนี่นะคะขยะแขยงเรียบร้อยค่ะ